จุดประกายใจด้วยความฝันสวัสดีจ้าทุกคนป้าจุรีเองนะวันนี้ป้าตื่นเต้นสุดๆเพราะมีเรื่องดีๆจะมาเล่าให้ทุกคนฟังเรื่องที่เปลี่ยนชีวิตป้าจากคนที่คิดว่าวัยเกษียณต้องนั่งจิบกาแฟดูซีรีส์ไปวันๆกลายเป็นคนที่ตื่นเช้ามาด้วยไฟในใจลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆได้ทุกวันใช่จ้าป้าไม่ได้พูดเล่นและเรื่องนี้ไม่ได้มาจากไหนไกลเลยมันมาจากหนังสือเล่มนี้คิดแล้วรวยของนโปเลียนฮิลผู้แปลโดยคุณกมลแสงทองศรีกมลและจัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ C Education ป้าต้องขอบคุณคนเก่งๆเหล่านี้ที่ทำให้ป้าได้เจอแสงสว่างในชีวิตวัยเกษียณถ้าชอบเรื่องที่ป้าจะเล่าและอยากสนับสนุนให้ป้าเล่าต่อฝากกดลิงก์ Buy Me a Coffee นะจ๊ะป้านั่งอยู่ตรงนี้ในห้องนั่งเล่นสุดชิคของบ้านโมเดิร์นหลังนี้ใจกลางตัวเมืองเลยจ้ากระจกบานใหญ่ที่มองเห็นตึกสูงระยิบระยับแสงไฟจากถนนยามเย็นส่องเข้ามาบรรยากาศมันทันสมัยเก๋ไก๋สุดๆล้อมรอบด้วยเพื่อนๆวัยเกษียณที่มานั่งจิบชาเขียวลาเต้ด้วยกันวันนี้ป้าจัดโต๊ะเก๋ๆมีขนมมะการองวางเรียงสวยเลยทุกคนพร้อมหรือยังที่จะฟังเรื่องของป้าถ้าพร้อมแล้วยกมือขึ้นหน่อยโหเห็นมือยกกันพรึบพรับเลยงั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่าป้าจะบอกอะไรให้ฟังนะเมื่อก่อนป้าไม่ได้รู้สึกว่าชีวิตมันมีสีสันแบบนี้เลยป้าคิดว่าวัยเกษียณมันเหมือนสมาร์ทโฟนที่แบตใกล้หมดใช้ได้แค่วันต่อวันรอวันที่ทุกอย่างจะดับลงฟังดูดราม่าใช่ไหมแต่ป้าเชื่อว่าหลายคนในที่นี้เคยรู้สึกแบบนี้บ้างล่ะใช่ไหมจ๊ะลองพยักหน้าให้ป้าด้วยสิถ้าเคยเอ้าทุกคนพยักกันใหญ่เลยนี่ไงพลังของการเชื่อมใจเริ่มทำงานแล้ววันหนึ่งป้าไปเดินห้างแถวบ้านเจอร้านหนังสือสุดฮิปป้าสะดุดตากับหนังสือปกสีเหลืองๆที่เขียนว่าคิดแล้วรวยป้าคิดในใจรวยเนี่ยมันเรื่องของวัยรุ่นหรือคนมีโชคไม่ใช่เหรอป้าแก่แล้วนี่นาจะรวยอะไรได้แต่ไม่รู้ทำไมป้าซื้อเล่มนั้นกลับบ้านและคืนนั้นเองที่ป้าเริ่มอ่านแล้วชีวิตป้าก็เปลี่ยนไปนโปเลียนฮิลเขียนไว้ในหนังสือว่าความรวยไม่ได้เริ่มจากเงินในบัญชีไม่ได้เริ่มจากโชคลาภหรือแม้แต่คอนเน็กชันในเมืองใหญ่ความรวยเริ่มจากความคิดจ้าฟังดูเหมือนมีแอปวิเศษในสมองเราใช่ไหมป้าเองก็คิดแบบนั้นตอนแรกแต่ยิ่งอ่านป้ายิ่งรู้สึกว่ามันเหมือนมีพลังซูเปอร์พาวเวอร์ซ่อนอยู่ในหัวเรานี่แหละและที่สำคัญไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่พลังนี้มันไม่เคยหายไปทุกคนลองนึกภาพตัวเองตอนนี้สิถ้ามีอะไรที่อยากทำแต่ยังไม่ได้เริ่มเพราะคิดว่าแก่แล้วทำไม่ได้หรือไม่มีเงินพอลองบอกป้ามาสิว่ามันคืออะไรหรือถ้าเขินก็แค่ยกนิ้วโป้งให้ป้าด้วยก็ได้ป้าเห็นทุกคนเริ่มยิ้มแล้วนะนี่แหละพลังของความคิดเริ่มทำงานแล้วถ้ารู้สึกมีไฟช่วยแชร์เรื่องของป้าให้เพื่อนๆได้ฟังด้วยนะจ๊ะป้าจะเล่าให้ฟังว่าป้าเอาหลักการจากหนังสือเล่มนี้มาปรับใช้ยังไงจนชีวิตวัยเกษียณของป้าเปลี่ยนไปจากที่เคยกลัวว่าเงินจะหมดกลายเป็นคนที่มีเป้าหมายมีความสุขและเชื่อไหมจ๊ะเริ่มมีรายได้เล็กๆจากสิ่งที่ป้ารักทุกคนอยากรู้ไหมว่าป้าทำอะไรโหทุกคนพยักหน้ากันใหญ่เลยงั้นฟังต่อนะเดี๋ยวป้าจะค่อยๆเล่าให้ฟังทั้งหมดในหนังสือคิดแล้วรวยนโปเลียนฮิลบอกว่าทุกสิ่งที่เรามีในชีวิตเริ่มจากความคิดทั้งนั้นถ้าเราคิดว่าเราทำไม่ได้เราก็จะทำไม่ได้จริง
แต่ถ้าเราคิดว่าเราทำได้ โอกาสมันจะมาเอง เหมือนมีพลังจากจักรวาลมาช่วยผลักดัน ป้าเชื่อแบบนี้จ้า เพราะป้าเชื่อว่าพระเจ้า หรือพลังที่ยิ่งใหญ่ มอบความคิดให้เราเป็นของขวัญตั้งแต่เกิด มันเหมือนแอปในสมองที่รอให้เรากดอัปเดต แล้วมันจะทำงานได้เจ๋งสุดๆ ป้าจำได้ว่า ตอนที่เริ่มอ่านหนังสือเล่มนี้ ป้าตื่นเต้นจนนอนไม่หลับ ป้าคิดในใจว่า ถ้าความคิดมันสำคัญขนาดนี้ป้าจะลองคิดอะไรที่ยิ่งใหญ่ดูบ้าง แล้วป้าก็เริ่มฝันถึงคาเฟ่สุดเก๋ใจกลางเมือง มีกลิ่นหอมของกาแฟคั่วใหม่ มีเค้กสวยๆวางในตู้กระจก มีคนทุกวัยมานั่งชิล ถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดีย ป้าเห็นภาพนี้ชัดเจนในหัวเลย และทุกครั้งที่นึกถึง ป้ารู้สึกเหมือนใจมันพองโต มีพลังอยากลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง ป้าอยากให้ทุกคนรู้ว่า วัยเกษียณของเราไม่ใช่จุดจบ มันเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ต่างหาก ป้าเคยคิดว่าชีวิตมันจบแล้วเมื่อเราเกษียณ เงินเดือนไม่มี ลูกหลานก็โตหมด แต่คิดแล้วรวยทำให้ป้าเห็นว่า ชีวิตมันเหมือนแคนวาสดิจิทัลที่เราเลือกได้ว่าจะวาดอะไรลงไป ป้าอยากให้ทุกคนที่ฟังป้าอยู่ตอนนี้ ลองเปิดใจ ลองหยิบสไตลัสขึ้นมา แล้ววาดเรื่องราวใหม่ของตัวเองดู ถ้าทุกคนรู้สึกมีไฟในใจแล้ว ช่วยแชร์เรื่องของป้าให้เพื่อนๆได้ฟังด้วยนะจ๊ะ หรือถ้ามีอะไรอยากถามป้า มาคุยกันได้เลย ป้าพร้อมตอบทุกคำถาม และถ้าอยากสนับสนุนป้า อย่าลืมกดลิงก์ Buy Me a Coffee นะ ป้าจะได้มีแรงเล่าต่อ ป้าจะเล่าต่อในส่วนถัดไปว่า ป้าเริ่มจากศูนย์ยังไง ทำยังไงให้ความฝันเรื่องคาเฟ่สุดเก๋มันเป็นจริงขึ้นมาได้ และที่สำคัญ ป้าจะแชร์เคล็ดลับจากหนังสือที่ทำให้ป้ามีพลังใจทุกวัน แม้ในวันที่รู้สึกว่ามันยากเหลือเกิน ทุกคนอยากฟังต่อใช่ไหม ดีเลย งั้นอย่าลืมยกมือให้กำลังใจป้าด้วยนะ การเดินทางของความคิด ป้าจุรีนั่งลงบนโซฟานุ่มๆ ในห้องนั่งเล่นสุดโมเดิร์นของบ้านใจกลางเมือง แสงไฟจากโคมพดาวสไตล์มินิมอลส่องสว่างนวลตา เพื่อนๆวัยเกษียณนั่งล้อมวง บางคนถือแก้วชาเขียวลาเต้ บางคนหยิบมาการองค์สีพาสเทลจากจานบนโต๊ะกระจกใส ป้าจุรียิ้มกว้าง มือยังกำหนังสือ คิดแล้วรวย ไว้แน่นราวกับมันคือสมบัติล้ำค่า เอาล่ะทุกคน ฟังเรื่องของป้าต่อเลยนะ คราวนี้จะเล่าถึงว่า ป้าทำยังไงให้ความฝันเรื่องคาเฟ่สุดเก๋กลายเป็นจริง ทุกคนพยักหน้ากันตาเป็นประกาย ป้าจุรีหัวเราะเบาๆ ถ้าชอบเรื่องของป้า อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆฟังด้วยนะจ๊ะ หรือถ้าอยากให้ป้ามีแรงเล่าต่อ ฝากกดลิงก์ Buy Me a Coffee ด้วย ตอนที่ 1 ความปรารถนา ไฟในใจที่ต้องจุด ย้อนกลับไปเมื่อ3 ปีก่อน ป้าจุรีไม่ได้นั่งอยู่ในบ้านโมเดิร์นหลังนี้อย่างมีความสุขแบบทุกวันนี้ ป้าอยู่ในคอนโดเล็กๆ ชั้น 10 ใจกลางเมือง มองออกไปเห็นตึกระฟ้าและรถติดยาวเหยียดบนถนนสุขุมวิท วันนั้นป้านั่งเช็คบัญชีธนาคารผ่านแอปบนสมาร์ทโฟน แล้วใจหายวาบ เงินเก็บที่สะสมมาทั้งชีวิตมันมีแค่นี้เหรอ จะพอใช้ไปจนวันสุดท้ายของชีวิตไหม ฟังดูเหมือนฉากในซีรีส์น้ำเน่าเนาะ แต่ป้าเชื่อว่าหลายคนที่นั่งอยู่นี้เคยรู้สึกแบบป้าแน่ๆ ลองยกมือให้ป้าดูหน่อยสิ ใครเคยกลัวเรื่องเงินบ้าง หยุดรอ โห มือยกกันพรึบเลย นี่ไง เราเข้าใจกัน ตอนนั้นป้ารู้สึกเหมือนชีวิตมันติดอยู่ในลูป เดินห้าง ซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ต ดูซีรีส์เกาหลีบนเน็ตฟลิกซ์ คุยโทรศัพท์กับลูกสาวที่ย้ายไปอยู่ออสเตรเลีย วนไปแบบนี้ทุกวัน ป้าตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกว่า วันนี้มันเหมือนเมื่อวาน และพรุ่งนี้ก็คงเหมือนวันนี้ จนป้าเริ่มถามตัวเองว่า
ชีวิตป้ามีแค่นี้จริงๆเหรอวัยเกษียณมันต้องจบแบบนี้เหรอคำถามนี้มันเหมือนเข็มที่ทิ่มใจป้าเลย แล้ววันนั้นเองที่ป้าไปเดินห้างแถวสยาม เจอร้านหนังสือสุดฮิปที่มีโคมไฟห้อยระยะและชั้นวางไม้สวยๆ ป้าสะดุดตากับหนังสือปกสีเหลืองที่เขียนว่า คิดแล้วรวย ป้าคิดในใจ รวยเนี่ย มันเรื่องของวัยรุ่นหรือคนมีคอนเน็กชันในเมืองใหญ่ไม่ใช่เหรอ ป้าแก่นี่นา จะรวยอะไรได้ แต่เหมือนมีอะไรดลใจ ป้าซื้อเล่มนั้นกลับบ้าน คืนนั้นป้านั่งอ่านบนโซฟาในคอนโด พร้อมกาแฟร้อนๆสักแก้ว แล้วชีวิตป้าก็เริ่มเปลี่ยนไปนโปเลียนฮิลเขียนไว้ว่า ความรวยเริ่มจาก ความปรารถนา ไม่ใช่แค่คิดอยากรวยแบบลอยๆนะจ๊ะ แต่ต้องเป็นความปรารถนาที่มันลุกโชนเหมือนไฟในใจ ป้าตัดสินใจลองทำตามที่หนังสือบอก ป้าปิดทีวี ดับไฟในห้องให้มืดสนิท แล้วนั่งเงียบๆบนเก้าอี้ในห้องนอน ถามตัวเองว่า ป้าอยากได้อะไรในชีวิตจริงๆ คำตอบมันผุดขึ้นมาเลย ป้าอยากมีคาเฟ่เล็กๆ สไตล์มินิมอลใจกลางเมือง มีกลิ่นกาแฟคั่วใหม่หอมฟุ้ง มีเค้กที่ป้าทำเองวางในตู้กระจกใส มีคนทุกวัยมานั่งชิล ถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดีย ป้าอยากให้คาเฟ่นี้เป็นที่ที่ทุกคนรู้สึกอบอุ่น เหมือนได้กลับบ้าน ไม่ใช่แค่คาเฟ่ที่ขายกาแฟ แต่เป็นพื้นที่ที่เติมพลังใจให้ทุกคนนโปเลียนฮิลเขียนไว้ว่า ความรวยเริ่มจาก ความปรารถนา ไม่ใช่แค่คิดอยากรวยแบบลอยๆนะจ๊ะ แต่ต้องเป็นความปรารถนาที่มันลุกโชนเหมือนไฟในใจ ป้าตัดสินใจลองทำตามที่หนังสือบอก ป้าปิดทีวี ดับไฟในห้องให้มืดสนิท แล้วนั่งเงียบๆบนเก้าอี้ในห้องนอน ถามตัวเองว่า ป้าอยากได้อะไรในชีวิตจริงๆ คำตอบมันผุดขึ้นมาเลย ป้าอยากมีคาเฟ่เล็กๆ สไตล์มินิมอลใจกลางเมือง มีกลิ่นกาแฟคั่วใหม่หอมฟุ้ง มีเค้กที่ป้าทำเองวางในตู้กระจกใส มีคนทุกวัยมานั่งชิล ถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดีย ป้าอยากให้คาเฟ่นี้เป็นที่ที่ทุกคนรู้สึกอบอุ่น เหมือนได้กลับบ้าน ไม่ใช่แค่คาเฟ่ที่ขายกาแฟ แต่เป็นพื้นที่ที่เติมพลังใจให้ทุกคน ตอนที่2 ความศรัทธาและการสะกดจิตตัวเอง หลอกตัวเองให้เชื่อ เอาล่ะ มาถึงจุดที่ป้าจะบอกความลับใหญ่เลยนะ ความฝันอย่างเดียวมันไม่พอ ต้องมีความเชื่อด้วย ตอนแรกป้าคิดว่า ป้าแก่นี่นา ใครจะมากินกาแฟที่คาเฟ่ของป้า เดี๋ยวนี้คาเฟ่เก๋ๆในเมืองมีเป็นร้อย ป้ายังกังวลเรื่องเงินด้วย เพราะการเปิดคาเฟ่ในย่านใจกลางเมืองมันไม่ใช่เรื่องถูกๆ ไหนจะค่าเช่าที่แพงหูฉี่ ไหนจะค่าตกแต่งให้สวยเหมือนใน Pinterest ป้าจะถอดใจหลายรอบแล้ว เพราะสมองมันบอกว่า จุรี เธอทำไม่ได้หรอก แก่แล้ว เงินก็ไม่เยอะ แต่ในหนังสือ คิดแล้วรวยนโปเลียนฮิลบอกว่า ถ้าเราสะกดจิตตัวเองให้เชื่อว่าเราทำได้ มันจะเป็นจริง ป้าตัดสินใจลองทำตาม ป้าตื่นเช้ามาทุกวัน ยืนหน้ากระจกในห้องน้ำของคอนโด บอกตัวเองว่า จุรี เธอจะมีคาเฟ่ที่ทุกคนรัก เธอทำได้ ฟังดูเหมือนป้าบ้า แต่ป้าทำแบบนี้ทุกวันจนมันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เพื่อนบ้านที่เจอกันในลิฟต์ถึงกับถามว่า ป้าจุรีไปทำอะไรมา ทำไมยิ้มแปลกๆ ป้าบอกไปว่า ป้ากำลังสะกดจิตตัวเองให้รวย ทุกคนลองนึกภาพป้ายืนหน้ากระจก พูดกับตัวเองดูสิ ตลกไหม แต่เชื่อป้าเถอะ มันได้ผลจริงๆ ป้ายังไปทำบุญที่วัดแถวสาทรด้วยนะ ป้าบอกหลวงพ่อว่า ขอให้ลูกมีแรงใจและสติปัญญาในการทำคาเฟ่ให้สำเร็จ
ป้าเชื่อว่าพลังจากใจและความศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันช่วยเราได้จริงๆป้าจะนั่งสมาธิทุกเย็นในมุมเงียบๆของคอนโดมีมุมเล็กๆที่ป้าตั้งโต๊ะไว้จุดเทียนหอมเปิดเพลงคลาสสิกเบาๆแล้วนึกภาพคาเฟ่ของป้าลูกค้ามานั่งเต็มร้านเสียงหัวเราะดังกลบเสียงรถข้างนอกป้าจะพูดกับตัวเองว่าป้าทำได้ป้าทำได้คำนี้เหมือนมนต์วิเศษเลยป้าจำได้ว่ามีช่วงหนึ่งที่ป้าท้อมากเพราะไปดูตึกที่อยากเช่าเป็นคาเฟ่ราคาค่าเช่ามันแพงจนป้าคิดว่าฝันนี้คงเป็นไปไม่ได้ป้านั่งมองตัวเลขในบัญชีแล้วน้ำตาจะไหลแต่ป้ากลับได้ยินเสียงในใจว่าจุรีเธอทำได้ถ้าเธอเชื่อป้าจึงตัดสินใจกลั้นใจไปคุยกับเจ้าของตึกขอผ่อนค่าเช่าช่วงแรกและเขายอมป้ายังเจรจาให้ลดค่าเช่าลงได้นิดหน่อยด้วยนี่คือพลังของความศรัทธาในตัวเองจริงๆป้ายังฝึกตัวเองด้วยการเขียนคำยืนยันทุกวันป้าเขียนในสมุดว่าป้าจะมีคาเฟ่ที่ประสบความสำเร็จป้าจะทำให้ทุกคนมีความสุขป้าอ่านคำนี้ซ้ำๆเหมือนเป็นคาถาทุกคนลองนึกถึงเป้าหมายของตัวเองดูสิมีอะไรที่อยากทำให้สำเร็จลองพูดในใจว่าฉันทำได้แล้วยกมือให้ป้าด้วยโหมือเยอะเลยป้าชอบถ้าทุกคนรู้สึกมีพลังฝากกดลิงก์ Buy Me a Coffee นะจ๊ะป้าจะได้มีแรงเล่าต่อตอนที่ 3 การวางแผนและความมุ่งมั่นลงมือทำเลยพอมีความเชื่อป้าก็เริ่มวางแผนหนังสือบอกว่าต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนและลงมือทำทันทีป้าคำนวณเงินเก็บที่มีอยู่ไปสมัครคอร์สเรียนทำกาแฟกับบาริสต้าสุดเท่ในย่านทองหล่อป้าอายุ60กว่าแล้วยังต้องไปนั่งเรียนกับเด็กๆวัย20เพื่อนในคอร์สบอกว่าป้าจุรีเก่งจังกล้าเริ่มใหม่ป้าก็ยิ้มแต่ในใจคิดว่าป้าแค่ทำตามที่หนังสือบอกป้าต้องฝึกชงกาแฟนานเป็นเดือนกว่าจะได้ลาเต้อาร์ตเป็นรูปหัวใจสวยๆป้าภูมิใจมากเอารูปไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียเพื่อนๆในกลุ่มไลน์กดไลค์กันใหญ่ป้ายังลองทำเค้กสูตรคุณแม่ที่ป้าเคยชอบตอนเด็กๆเป็นเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มที่คุณแม่เคยทำให้กินทุกวันเกิดป้าเริ่มจากเล็กๆทำเค้กแล้วเอาไปให้เพื่อนบ้านในคอนโดชิมป้าใส่กล่องสวยๆเขียนว่าใจดีคาเฟ่ลงบนสติกเกอร์ช่วงแรกๆขายได้วันละชิ้น2 ชิ้นเองป้าคิดในใจนี่มันจะรอดไหมเนี่ยแต่ป้าไม่ยอมแพ้เพราะนโปเลียนฮิลบอกว่าความมุ่งมั่นคือกุญแจป้าจำได้ว่ามีวันหนึ่งฝนตกหนักลูกค้าในแอปสั่งอาหารน้อยมากป้าจะท้อแล้วแต่ป้าคิดถึงคำในหนังสือที่ว่าทุกความล้มเหลวมีเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จป้าจึงลุกขึ้นไปปรับสูตรเค้กใหม่ใส่ครีมชีสเข้าไปให้มันนุ่มละมุนวันต่อมาโพสต์ลงอินสตาแกรมขายหมดเกลี้ยงใน2 ชั่วโมงลูกค้าส่งข้อความมาบอกว่าเค้กป้าอร่อยมากขอสั่งเพิ่มป้าดีใจจนน้ำตาจะไหลแต่ป้าก็เจอความท้าทายเยอะนะอย่างวันหนึ่งเครื่องทำกาแฟมือ2ที่ป้าซื้อมาเพื่อซ้อมชงที่บ้านพังกะทันหันป้าต้องควักเงินเก็บไปซ่อมหรือวันที่ลูกค้าบ่นว่าเค้กรสชาติไม่คงที่เพราะป้าลืมชั่งส่วนผสมให้แป๊ะป้าต้องกลับไปฝึกใหม่ซื้อเครื่องชั่งดิจิทัลมาใช้ป้ายังเคยทำเค้กไม่ทั้งถาดเพราะมัวแต่คุยโทรศัพท์กับลูกสาวแต่ทุกครั้งที่ล้มป้าจะบอกตัวเองว่าจุรีนี่คือบทเรียนลุกขึ้นมาใหม่ทุกคนเคยเจอวันที่รู้สึกท้อบ้างไหมลองแชร์กับป้าสิว่าเจออะไรและผ่านมันมาได้ยังไงดีเลย
ทุกคนมีเรื่องราวของตัวเอง ป้าชอบ ป้าค้นพบว่าการลงมือทำมันเหมือนจุดไฟให้ความฝัน ถ้าเรามัวแต่กลัว มันก็เหมือนนั่งอยู่ในห้องมืด แต่ถ้าลงมือ แม้จะเล็กๆ มันเหมือนเปิดสวิตช์ไฟ ทุกอย่างจะสว่างขึ้นมา ป้าจะเล่าต่อว่าป้าผ่านมันมาได้ยังไง ทุกคนพร้อมไหม ถ้าชอบเรื่องของป้า ช่วยแชร์ให้เพื่อนๆฟังด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ 4 จินตนาการและการรวมกลุ่ม พลังจากทีม ป้าค้นพบว่าจินตนาการคือเครื่องมือวิเศษ ป้าคิดภาพคาเฟ่ที่มีโคมไฟห้อยระยะ มีมุมถ่ายรูปสวยๆ ผนังสีขาวสะอาด มีต้นไม้เล็กๆวางประดับ ป้ามีเมนูซิกเนเจอร์ชื่อ ใจดีลาเต้ ที่ผสมน้ำผึ้งกับกาแฟให้รสชาติหวานนุ่ม ป้าจะนั่งสเก็ตไอเดียลงสมุดทุกคืน บางทีก็เปิดแท็บเล็ต ดูรูปคาเฟ่ใน Pinterest เป็นแรงบันดาลใจ เหมือนป้าเป็นดีไซเนอร์เลย แต่ป้ารู้ว่า ป้าทำคนเดียวไม่ได้ ป้าชวนเพื่อนๆในกลุ่มไลน์วัยเกษียณมาร่วมทีม มีพี่สมยศที่เคยทำบัญชีบริษัทใหญ่ ป้าสุที่เก่งเรื่องตกแต่งภายใน และน้องแนน ลูกสาวของเพื่อนที่ถนัดโซเชียลมีเดีย กลายเป็นทีมเล็กๆ ที่ช่วยกันทำให้คาเฟ่เป็นจริง ป้าจำได้ว่าเรานั่งประชุมกันในร้านกาแฟแถวสยาม คุยกันจนลืมเวลา พี่สมยศช่วยคำนวณงบว่าเราต้องใช้เงินเท่าไหร่ ป้าสุออกแบบโลโก้ สุดเก๋ เป็นรูปถ้วยกาแฟที่มีหัวใจลอยขึ้นมา น้องแนนสอนป้าโพสต์รูปในอินสตาแกรม ทำคอนเทนต์ ให้คนอยากมากิน ครั้งแรกที่เราเปิดตัวเค้กของ ใจดีคาเฟ่ในโซเชียลมีเดีย น้องแนนช่วยถ่ายรูปเค้กให้สวยเหมือนในนิตยสาร ป้ามีหน้าที่แค่ยิ้มให้กล้อง วันนั้นมีคนสั่งเค้ก10 ชิ้นในวันเดียว ป้าดีใจจนนอนไม่หลับ ทีมนี้ทำให้ป้าเห็นว่า การรวมกลุ่มมันเหมือนจุดไฟใหญ่ให้ความฝัน หนังสือบอกว่า การรวมกลุ่มสมองมันเหมือนสร้างพลังมหาศาล ป้าจะเล่าต่อว่าทีมนี้ทำอะไรเจ๋งๆบ้าง ทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหม จากความคิดสู่ความรวยที่แท้จริง ป้าจุรียืนยิ้มกว้างอยู่หน้าร้าน ใจดีคาเฟ่คาเฟ่เล็กๆ สไตล์มินิมอลใจกลางเมืองที่ตอนนี้เปิดมาได้1 ปีเต็ม ภายในร้านตกแต่งด้วยผนังสีขาวสะอาด โคมไฟห้อยระยะส่งแสงนวลตา ต้นไม้เล็กๆ วางประดับตามมุมต่างๆ กลิ่นกาแฟคั่วใหม่ผสมกับกลิ่นเค้กอบสดลอยฟุ้ง ลูกค้านั่งเต็มร้าน บางคนถ่ายรูปเมนู ใจดีลาเต้ ที่มีฟองนมเป็นรูปหัวใจ ลงโซเชียลมีเดีย บางคนนั่งคุยหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน เสียงดนตรีแจ๊สเบาๆ คลอไปกับเสียงพูดคุย ป้าจุรีมองภาพนี้แล้วใจมันพองโต เธอหันมาพูดกับเพื่อนๆ วัยเกษียณที่นั่งล้อมวงอยู่ในมุมพิเศษของร้าน ซึ่งตกแต่งเป็นโซนพิเศษสำหรับกลุ่มเพื่อนเกษียณโดยเฉพาะ มีโซฟานุ่มและโต๊ะไม้สีอ่อน ทุกคนเห็นร้านนี้ไหม นี่คือผลจากความคิดของป้าเอง ถ้าชอบเรื่องของป้า อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆฟังด้วยนะจ๊ะ หรือถ้าอยากสนับสนุนป้า ฝากกดลิงก์ Buy Me a Coffee ด้วย ย้อนไปเมื่อ3 ปีก่อน ใครจะเชื่อว่าป้าจุรี ผู้หญิงวัยเกษียณที่เคยกลัวว่าเงินเก็บจะหมด จะยืนอยู่ในคาเฟ่ของตัวเองใจกลางเมืองได้ ป้าจำได้ดีว่าตอนนั้นป้านั่งอยู่ในคอนโดเล็กๆ ชั้น 10 มองตึกสูงระยิบระยับบนถนนสุขุมวิท แล้วรู้สึกว่าชีวิตมันเหมือนสมาร์ทโฟน ที่แบตใกล้หมดวันๆ วงเวียนอยู่กับการเดินห้าง ดูซีรีส์บนเน็ตฟลิกซ์และคุยโทรศัพท์กับลูกสาวที่อยู่ไกลถึงออสเตรเลีย แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อป้าเจอหนังสือ คิดแล้วรวย ของนโปเลียน ฮิล ผู้แปลโดยคุณกมล แสงทองศรีกมล และจัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ C Education
หนังสือเล่มนี้เหมือนแสงสว่างที่จุดไฟในใจป้า และป้าอยากให้ทุกคนที่นั่งฟังอยู่ตอนนี้ได้จุดไฟในใจของตัวเองด้วย ป้าจะบอกอะไรให้ฟังนะ ความรวยที่ป้าได้จากใจดีคาเฟ่มันไม่ใช่แค่เงินนะจ๊ะ ป้าไม่ได้รวยเป็นล้าน ไม่ได้มีรถหรูหรือบ้านหลังใหญ่เหมือนในละคร แต่ป้ารวยในใจ รวยความสุข รวยเพื่อนฝูง รวยความหมายในชีวิต และที่สำคัญ ป้ามีเงินพอใช้ในวัยเกษียณแบบไม่ต้องนั่งกังวลทุกคืนอีกต่อไป ร้านนี้ไม่ใช่แค่คาเฟ่แต่เป็นที่ที่ทำให้ป้าได้เจอผู้คนใหม่ๆ ได้เห็นรอยยิ้มของลูกค้าที่บอกว่า เค้กป้าอร่อยมาก หรือเด็กๆที่มานั่งทำการบ้านแล้วบอกว่า หนูชอบมานี่ รู้สึกเหมือนอยู่บ้าน ทุกครั้งที่ได้ยินคำพูดแบบนี้ ป้ารู้สึกว่า นี่แหละ ความรวยที่แท้จริง ทุกคนลองนึกดูสิ ความรวยที่แท้จริงของเราคืออะไร สำหรับบางคนอาจเป็นการได้อยู่กับครอบครัว สำหรับบางคนอาจเป็นการได้ทำอะไรที่รัก หรือแค่ได้ตื่นเช้ามาด้วยใจที่เบิกบาน ลองหลับตาแล้วนึกถึงสิ่งที่ทำให้ใจเรายิ้มได้ ถ้านึกออกแล้ว ยกนิ้วโป้งให้ป้าด้วย โห เห็นนิ้วโป้งเยอะเลย ป้าชอบ ถ้าทุกคนรู้สึกมีไฟในใจ ช่วยแชร์เรื่องของป้าให้เพื่อนๆฟังด้วยนะจ๊ะ ป้าอยากเล่าถึงบทเรียนที่ได้จากหนังสือ คิดแล้วรวย ให้ทุกคนฟัง เพราะมันคือหัวใจที่ทำให้ป้ามาถึงจุดนี้ได้ อย่างแรกเลยคือ ความคิดคือพลัง นโปเลียนฮิลบอกว่า ทุกสิ่งที่เราทำได้ เริ่มจากความคิดทั้งนั้น ถ้าเราคิดว่าเราแก่เกินไป แก่เกินไปจริงๆ เราก็จะทำอะไรไม่ได้ แต่ถ้าเราคิดว่าเราทำได้ โอกาสมันจะมาเอง ป้าจำได้ว่าตอนเริ่มทำคาเฟ่ป้ามีวันที่ท้อจนอยากเลิก วันที่ยอดขายตก หรือวันที่เหนื่อยจนอยากนอนทั้งวัน แต่ป้าจะนั่งสมาธิในมุมเล็กๆของคอนโด จุดเทียนหอม หลับตา นึกถึงภาพคาเฟ่ที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม แล้วบอกตัวเองว่า จุรีเธอทำได้ คำนี้เหมือนคาถาที่เปลี่ยนทุกอย่าง ป้าอยากให้ทุกคนลองหาคำของตัวเองดู คำที่ทำให้ใจเราฮึดขึ้นมา แล้วพูดมันทุกวัน บทเรียนที่2คือ ความศรัทธาในตัวเอง ป้าเคยกลัวว่าไม่มีใครอยากมากินกาแฟที่คาเฟ่ของป้า เพราะเมืองนี้มีคาเฟ่สวยๆเต็มไปหมด แต่ป้าฝึกสะกดจิตตัวเองทุกวัน ยืนหน้ากระจกในห้องน้ำบอกกับตัวเองว่า ป้าจะทำให้ทุกคนรักใจดีคาเฟ่ และมันได้ผลจริงๆ วันที่ร้านเปิดตัว มีลูกค้ามาต่อคิวซื้อเค้กช็อกโกแลตครีมชีส ป้าดีใจจนน้ำตาจะไหล มีลูกค้าคนหนึ่งเป็นเด็กมหาลัย เขาเขียนรีวิวในอินสตาแกรมว่า คาเฟ่นี้เหมือนบ้านของย่า อบอุ่นสุดๆ ป้าอ่านแล้วรู้สึกว่า นี่แหละสิ่งที่ป้าฝันไว้ ป้าเชื่อว่าพลังจากใจและความศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันเหมือนลมที่พัดใบเรือให้เราไปถึงฝั่ง ทุกคนเคยมีโมเมนต์ที่ศรัทธาในตัวเองแล้วทำอะไรสำเร็จบ้างไหม ลองแชร์กับป้าสิ เรื่องอะไรที่ทำให้เราภูมิใจ ดีเลยทุกคนมีเรื่องราวเจ๋งๆป้าชอบ บทเรียนที่3คือ ลงมือทำและอย่ายอมแพ้ ป้าเจออุปสรรคเยอะมาก ตั้งแต่เครื่องทำกาแฟมือสองพัง เค้กไม่ทั้งถาด ไปจนถึงวันที่ลูกค้าบ่นว่ารสชาติไม่คงที่ หรือวันที่ยอดขายตกจนป้าคิดว่า เราจะไปต่อได้ไหม แต่ทุกครั้งที่ล้ม ป้าจะนึกถึงคำในหนังสือว่า ทุกความล้มเหลวมีเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จ ป้าจะลุกขึ้นมาแก้ไข เรียนรู้ และทำใหม่ อย่างตอนที่เค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มของป้าขายไม่ออก ป้าไปขอคำแนะนำจากบาริสเตอร์ในคอร์สเรียน เขาบอกให้ลองใส่ครีมชีสและลดน้ำตาลลง ป้าลองทำตาม วันต่อมาขายหมดเกลี้ยง
มีลูกค้าคนหนึ่งสั่งเค้กไปเลี้ยงวันเกิดให้แม่ เขาส่งข้อความมาบอกว่า แม่ผมบอกว่านี่คือเค้กที่อร่อยที่สุดในรอบหลายปี ป้าอ่านแล้วใจฟูไปทั้งวัน บทเรียนที่ 4 คือ พลังของทีม ป้าไม่มีทางทำใจดีคาเฟ่สำเร็จได้ถ้าไม่มีพี่สมยศที่ช่วยทำบัญชี ป้าสุที่ออกแบบร้านให้สวยเหมือนในนิตยสาร และน้องแนนที่ทำให้ร้านดังในโซเชียลมีเดีย ทีมนี้คือหัวใจของความสำเร็จ ป้าจำได้ว่าวันที่ร้านเปิดตัว เราเหนื่อยกันมาก วิ่งวุ่นตั้งแต่เช้ายันค่ำ แต่พอเห็นลูกค้ามานั่งเต็มร้าน ทุกคนในทีมยิ้มจนแก้มปริ น้องแนนถ่ายวิดีโอวันนั้นลงติ๊กต็อก ได้ยอดวิวเป็นหมื่น ป้าเชื่อว่าถ้าเรารวมพลังกับคนที่มีฝันเดียวกัน ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ป้าอยากให้ทุกคนลองมองไปรอบตัว ใครคือคนที่พร้อมจะฝันไปด้วยกัน ลองชวนเขามาคุย แล้วเริ่มอะไรสักอย่างดู ป้าอยากให้ทุกคนที่นั่งฟังอยู่ตอนนี้ ลองหยิบความฝันของตัวเองขึ้นมา ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ อาจจะเป็นการเปิดร้านเล็กๆเหมือนป้า เรียนรู้ทักษะใหม่ อย่างการถ่ายรูปหรือทำอาหาร หรือแค่ทำอะไรที่ทำให้ใจเรายิ้มทุกวัน เริ่มจากความคิด แล้วลงมือทำเลย ป้าเชื่อว่าพลังทั้งหมดอยู่ในใจของเรา ถ้าเราศรัทธาและมุ่งมั่น ไม่มีอะไรที่วัยเกษียณอย่างเราทำไม่ได้ ทุกคนรู้สึกมีไฟในใจบ้างหรือยัง ถ้ามีแล้วยกมือให้ป้าด้วย โหมยกกันพรึบเลย ป้าดีใจ ป้าต้องขอบคุณนโปเลียน ฮิล คุณกมล แสงทองศรีกมล และสำนักพิมพ์ C Education อีกครั้ง ที่ทำให้ป้าได้เจอหนังสือ คิดแล้วรวย และเปลี่ยนชีวิตป้าไปตลอดกาล ป้าอยากให้ทุกคนลองหยิบหนังสือเล่มนี้มาอ่านดู หรือถ้ามีหนังสือเล่มไหนที่จุดไฟให้เรา ลองเปิดอ่านแล้วลงมือทำตามดู ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปเหมือนป้า ป้าจำได้ว่าตอนที่ร้านเริ่มมีชื่อเสียง มีนักเขียนบล็อก มาขอสัมภาษณ์ป้า เขาถามว่า ป้าทำได้ยังไงในวัยนี้ ป้าตอบไปว่า ป้าแค่เชื่อในความคิดของตัวเอง และลงมือทำ เขาเขียนบทความนั้นลงเว็บ แล้วมีคนแชร์ต่อเป็นร้อย ป้าดีใจที่เรื่องของป้าจุดไฟให้คนอื่นได้ สุดท้ายนี้ ถ้าทุกคนชอบเรื่องของป้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆ ได้ฟังด้วยนะจ๊ะ และอย่าลืมกดติดตามช่องของป้า ป้าจะมีเรื่องดีๆ มาเล่าอีกเพียบ ใครอยากเล่าความฝันของตัวเอง มาคุยกับป้าที่ใจดีคาเฟ่ได้เลย มากินเค้กช็อกโกแลตครีมชีสฟรีด้วย หรือถ้าอยากสนับสนุนป้าให้เล่าต่อ ฝากกดลิงก์ Buy Me a Coffee นะ ป้าจะรักทุกคนเลย